อยากจะให้พระอาจารย์มาร์คเป็นพระภิกษุชาวเยอรมันแล้วก็เจเพิ่งมาวันนี้มานี้แต่ได้สนทนาธรรมหลวงตาแล้วล่ะเจมาจากประเทศอเมริกามาถึงวันนี้แต่ได้สนทนาธรรมไปแล้วอยากให้ท่านคู่เนี่ยถ่ายทอดธรรมออกมาจากใจถ่ายทอดธรรมออกมาจากใจพูดออกไปอันนี้พูดไปทั่วโลกคนในโลกนี้ไม่ว่าชาติเชื้อชาติศาสนาใดไม่ว่าจะเป็นคนอย่างใดแม้แต่มนุษย์และไม่ใช่มนุษย์เทพเทวดาอินพรหมยมยักษ์นาคุปนุคนทานสัพพสัตว์ทุกชีวิตเนี่ยมีแต่ความทุกข์ยกเว้นแต่ผู้ที่ตรัสรู้แล้วผู้ที่ใจถึงธรรมใจเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติแล้วจะพ้นทุกข์ได้เป็นยูนิเวอร์สแล้วเนี่ยเขาก่อนมาเนี่ยเขาก็จะทำอย่างไรปฏิบัติอย่างไรทางเดินเขาเนี่ยให้มันรวบรัดชัดเจนแล้วก็มาถึงแล้วได้ฟังอะไรเข้าใจใหม่อย่างไงแล้วก็ถึงตอนนี้หลังจากฟังแล้วเป็นยังไงเขาอยากจะบอกเขาเนี่ยทำอันนี้ที่เขาพูดออกไปมันจะเป็นประโยชน์ต่อโลกเพราะว่าอันนี้จะเป็นวิดีโอออกไปทั่วโลกเอาไม้แปลดิเอาไม้แปลเป็นล่ามออกอากาศด้วย Because all the people in the world suffer, you know that, right? Yes. Longta would like you to share what you get from talking to him in the afternoon. What you earlier, what you understand Dhamma, and what you perceive in the afternoon, and what different. And he would like you to speak from your heart.How it releases your suffer, what you understand in the afternoon. Well, I'm a 78-year-old American man who's been looking for the Dhamma for more than 50 years. And it wasn't until a few years ago I met my teacher, Ajahn Kanchit, at Wat Phumai Hao. I studied religions in university and I got a master's degree in religious studies from Yale University. So my head is pretty full of dukkha. I knew the words, but I hadn't experienced the real practice until a few years ago. I tried many different techniques and even different religions before I was gifted with the Buddha's Dhamma. I don't feel confident to tell you my story because I'm not yet finished with the work. So I can only tell you the part of the path that I have walked. With the knowledge I still have some to go. คุณเจอายุ78ปีนะคะแล้วก็อยู่ในเส้นทางที่ค้นหาความจริงอยู่40ปีไปมาหลายประเทศค่ะแล้วก็ท่านเรียนพุทธศาสนาตั้งแต่อยู่ในมหาวิทยาลัยที่เยลนะคะแล้วก็ค้นหาความจริงมาตลอดรู้ศัพท์ทุกคำเข้าใจธรรมะหมดแต่ว่าไม่รู้ว่าการปฏิบัติที่แท้จริงคืออะไรจนกระทั่ง 2-3 ปีที่ผ่านมาคือช่วงก่อนโควิด 2-3 ปีที่แล้วท่านก็มาที่เมืองไทยแล้วก็ได้พบพระอาจารย์คันชิตค่ะที่ภูไม้ฮาวนะคะก็ได้มาเริ่มปฏิบัติก็หลังจากนั้นก็เลยเข้าใจว่าการปฏิบัติที่แท้จริงมันต่างจากสิ่งที่ท่านได้อ่านได้เรียนได้รู้ยังไงแต่จริงๆเมื่อกี้นี้ลุงเจก็บอกว่าจริงๆท่านก็ไม่ได้มีความมั่นใจอะไรที่จะเล่าธรรมะอะไรให้เราฟังมากเพราะว่ายังรู้สึกว่ากิจที่ต้องทำยังไม่เสร็จสิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะขอเล่าว่าแบบเส้นทางธรรมะที่ท่านเดินมาค่ะเดินมาประมาณไหนบ้างแล้วก็ได้เข้าใจอะไรบ้างค่ะ
In 1971, I finished 1 year of university, my last year, in Tokyo, Japan. And from there I went to India, where I lived for 6 months, and I met the teacher S.N. Goenka, who is now well known to teach Vipassana in courses all over the world. ในปี1971นะคะแกได้ไปที่โตเกียวแล้วก็ไปที่อินเดียเพื่อหาสัจธรรมนะคะที่อินเดียแกได้พบท่านอาจารย์โกเอนกาค่ะที่ตอนนี้เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะคะตอนนั้นปี71 That was my first introduction to a Buddhist Vipassana meditation. ท่านได้รู้จักคำว่าวิปัสสนาเป็นครั้งแรกค่ะ When I returned to America, I didn't have a teacher, and there were no teachers in America teaching Vipassana, and I hadn't yet discovered or been gifted with the forest monk tradition. ก็ตอนที่กลับไปที่อเมริกานะคะก็ค้นพบว่าไม่ได้มีผู้สอนสามารถที่จะสอนวิปัสสนาได้จริงๆอะค่ะแล้วก็ไม่ได้มีพระที่เป็นสายวัดป่าอยู่ที่นั่น So I lost the practice of meditation. I got married, had 3 children, got divorced, became a single father, and lived a secular life with some occasional practices of meditation. หลังจากนั้นพอไม่ได้มีครูบาอาจารย์ก็หยุดปฏิบัติไปช่วงหนึ่งแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตทางโลกแบบธรรมดานะคะก็แต่งงานมีลูกแล้วก็หย่าแล้วก็กลับมาปฏิบัติบ้างเป็นครั้งคราวค่ะ I came back to Thailand more than 10 years ago to learn another way of practicing Vipassana, and I stayed for 60 days in that temple where they teach a Burmese kind of Vipassana. หลังจากนั้นก็กลับมาเมืองไทยแล้วก็อยู่ how many days again 60 days อยู่ประมาณ60วันแล้วก็ได้เรียนพุทธศาสนาค่ะเรียนการปฏิบัติในสายพม่า I returned to America dissatisfied, unfulfilled, unhappy, discouraged, depressed, and I stopped meditating and got married again. ตอนนั้นก็กลับไปที่อเมริกาด้วยความรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่าเติมเต็มสำหรับเส้นทางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลับไปแล้วก็แต่งงานใหม่อีกครั้งหนึ่ง Well, that was a mistake. แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความผิดพลาด So I came back to Thailand and began practicing the Burmese style of meditation for 3 years continuously. กลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งก็กลับมาปฏิบัติในสายพม่าเหมือนกันนะคะแล้วก็ปฏิบัติติดต่อยาวกัน3 ปีค่ะ 1.5 years I lived in a cave alone with Mother Nature. ก็ปฏิบัติอยู่ในถ้ำประมาณปีครึ่งนะคะไม่ได้มีอะไรก็เป็นถ้ำที่เป็นถ้ำจริงๆปฏิบัติอยู่ในนั้น Where is it? Where's the cave? สุราษฎร์ธานี Suratani. Sultan สุราษฎร์ธานีเจ้าค่ะ Yeah. I had no teacher there, and after a year and a half, I was confident that I was still not practicing the Dhamma in the way Lord Buddha would teach us if he was here as our teacher. ก็ปฏิบัติอยู่แบบนั้นแล้วก็ไม่ได้มีครูบาอาจารย์อะไรค่ะแล้วก็ตระหนักรู้ขึ้นมาได้ว่าอันนี้ไม่ใช่ทางที่พระพุทธเจ้าได้สั่งสอน I left that cave not knowing where to go,
and not knowing I could look on the internet and find locations where meditation is being taught in the English language, but with a hope that I could find a teacher that was right for me. ก็ออกมาจากถ้ำแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนก็เลยค้นหาในอินเทอร์เน็ตว่ามีที่ไหนที่สอนการปฏิบัติเป็นภาษาอังกฤษบ้างนะคะด้วยความหวังว่าจะมีที่ที่สอนธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นภาษาอังกฤษอย่างจริง And thankfully I met my teacher Prajan Kanchit at Wat Phumai Hao. หลังจากนั้นก็ได้พบพระอาจารย์คันชิตที่ภูไมฮาวค่ะ The first meeting with him, he asked me what my practice was, and I told him I sit for 40 minutes and then I walk for 40 minutes, and I do that 16 or 18 hours a day. ก็พระอาจารย์ก็ถามว่าปฏิบัติมาอย่างไงบ้างนะคะท่านก็ตอบว่าท่านนั่ง40นาทีเดิน40นาทีทำอย่างเงี้ยวันละ 16-18 ชั่วโมง And I didn't like it. แต่จริงๆก็ไม่ได้ชอบมันเท่าไหร่ He said, then don't do it. ท่านก็บอกว่าถ้างั้นก็อย่าทำสิ You have to find the technique that's best for you. The teacher can't tell you exactly what is right. It's like when you eat, only you know when you're full. Even the teacher doesn't know that. คุณต้องหาเทคนิคหรือว่าวิธีทางที่มันเหมาะสมกับตัวคุณเองพระอาจารย์จริงๆก็บอกไม่ได้หรอกว่าอะไรที่เหมาะสมกับคุณที่สุดมันเหมือนการทานอาหารที่คุณจะต้องรู้เองว่าเมื่อไหร่อิ่มอย่างนี้นะคะ Given permission to be more comfortable in my practice, allowed the practice to progress rapidly after more than 3 years of frustration and disappointment. ก็หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าการปฏิบัติรู้สึกว่ามันสบายขึ้นรีแลกซ์มากขึ้นทำให้การปฏิบัติก้าวหน้ามากกว่าทั้งในชีวิตเท่าที่ปฏิบัติมา I stayed at Wat Phumai Hao for 1.5 years and returned to America in the summer of 2019. อยู่ที่ภูไม้ฮาวปีครึ่งค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับไปที่อเมริกา I did my best to live like a monk. I lived in the forest a long way from the temple. I lived alone. I didn't speak for months at a time, and gradually there was some success in the practice. Yes. ก็ช่วงเวลาที่อยู่ที่ภูไม้ฮาวก็ใช้ชีวิตเหมือนพระเลยก็คืออยู่ในป่าแล้วก็ปิดวาจาบางทีเป็นเดือนเลยตอนนั้นก็รู้สึกว่ามันมีความก้าวหน้าแล้วก็มีความสำเร็จในการปฏิบัติบางอย่างเกิดขึ้น The practice from 2019 until the present moment has been mindfulness of mind objects. Any thought or emotion or sensation that arises in the mind, I know it has arisen in the mind. The one who knows is watching the secular mind go crazy. ก็ตั้งแต่ปี 2019 จนถึงตอนนี้ค่ะสิ่งที่ฝึกก็คือสติคือท่านรู้ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นในจิตใจรู้หมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเราก็รู้ว่าผู้ที่เข้าไปดูสิ่งเหล่านั้นน่ะคือคนที่เป็นบ้า I was
visiting my teacher as recently as yesterday for only 1.5 days, and today I've met a new teacher. ก็เมื่อวานก็ไปพบพระอาจารย์มานะคะคุยอยู่ประมาณวันครึ่งค่ะนั่นคือเมื่อวานนะคะแล้วก็วันนี้รู้สึกว่าได้พบอาจารย์ท่านใหม่ค่ะ The mistake I've been making in the watching is I have an opinion about it. รู้สึกว่าสิ่งที่ผิดพลาดในการปฏิบัติตอนนี้ที่ทราบแล้วก็คือมีความคิดความเห็นมีความคิดความเห็นกับสิ่งที่เห็น I don't like it. แล้วก็ไม่ชอบมัน You don't like that you have opinion, right? I don't like those opinions that are coming into my mind. ก็ไม่ชอบความคิดความเห็นที่เข้ามาในหัวนะขณะนั้นๆค่ะ So I was knowing that these opinions are arising, but I wasn't aware that, and I know I don't like it, but I didn't see how not liking it was preventing future awareness or future success. โอเคค่ะก็การปฏิบัติของเขาก่อนหน้านี้ก็คือรู้ทุกอย่างทุกสิ่งที่เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นรู้ว่ามีความคิดความเห็นมีอารมณ์เกิดขึ้นแล้วก็รู้ว่าไม่ชอบมันแต่ความผิดพลาดที่พูดถึงคือก็ยังยึดถือความไม่ชอบนั้นอยู่ So now I laugh very easily and we say light-headed. I'm floating without any opinion or emotion that I call mine. ตอนนี้เขารู้สึกว่าหัวเราะได้ง่ายมากเพราะว่าตระหนักรู้แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นความคิดความเห็นความรู้สึกอะไรมันไม่ใช่ของเขาทั้งนั้น Thank you. ขอบคุณครับ If they have a question, I can try to answer. เจ้าค่ะ ไอ้ตรงนี้รอยต่อตรงนี้สำคัญพวกเราไม่ถามเขาเพราะว่าก่อนมาถึงที่เนี่ยเขาก็ได้รับการสั่งสอนให้เห็นความคิดอารมณ์หรือความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทุกกิริยาอาการที่เกิดขึ้นในใจเขาก็รู้หมดเพราะว่าได้รับการสั่งสอนให้ได้ดูรู้เห็นความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วแต่เขาก็ไม่เจโยมเจเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงคือจะจัดการกับความคิดอารมณ์แล้วก็รู้สึกที่เป็นอาการจิตใจภายในใจอย่างไรคือหงุดหงิดแล้วก็พยายามจะผลักไสและรู้มันให้มันเนี่ยหายไปก็คงจะเหมือนพวกเราหลายคนที่ปฏิบัติอย่างเงี้ยคือรู้โดยคาดหมายว่าความคิดที่พูดอยู่ในหัวอยู่ในใจความคิดและอารมณ์ที่มันพูดอยู่ในหัวในใจเนี่ยมันรู้แล้วมันจะต้องหายไปเมื่อมันหายไปแล้วมันก็จะรู้สึกว่าเป็นสุขดีแล้วมันก็รู้สึกว่าจะสงบดีถ้ามันหายได้แต่มันก็ไม่หายขาดตลอดเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาอีกเขาก็รู้มันแล้วก็ให้มันหายโดยเขาเรียกว่าอะไรนะ let it go คือรู้มันแล้วก็ปล่อยวางมันไปปล่อยวางแต่ปล่อยวางเขาคืออยากให้มันหายไปพอมันหายไปแล้วก็มันจะไม่เหลืออะไรเหมือนกับว่าที่พวกเราเขาปฏิบัติการผิดคืออยากให้ความคิดอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นในใจเราเนี่ยให้มันหายไปแล้วใจจะได้ว่างเปล่านั่นแหละเขาก็ปฏิบัติโดยดีรักชั่วชังเกลียดทุกข์รักสุขเกลียดทุกข์รักสุขดีรักชั่วชังอันไหนที่มันเป็นอาการสภาวะที่ถูกใจเขาก็จะชอบและไม่ถูกใจก็จะดิ้นรนผลักไสและไม่สุดท้ายก็ไม่รู้จะจัดการมันยังไงเขาก็เป็นฝ่ายทุกข์ซะเอง
มาที่นี่ด้วยความทุกข์และความไม่พอใจกับอาการทุกกิริยาอาการที่เกิดสังขารที่เกิดขึ้นในใจเมื่อมาที่เนี่ยเขาได้รับการชี้แนะจากหลวงตาว่าอย่างไงแล้วเขาปล่อยวางมาได้ยังไงแล้วเขาก็หัวเราะออกได้จนถึงณบัดเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปหัวเราะมันออกแล้วเขาก็เลยเห็นว่าเขาเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัวเราเป็นของเราความรู้สึกนึกคิดอารมณ์แต่ร่างกายเราเนี่ยไม่ใช่เป็นตัวเราเป็นของเราเขาก็เลยไม่ต้องไปทำอะไรกับมันไม่ต้องไปจัดการมันไม่ต้องไปหนีมันแล้วก็ไม่ต้องหลงติดไปกับมันไม่ต้องไปทำอะไรกับมันแล้วเขาก็หัวเราะออกได้ไอ้ตรงนี้รายละเอียดพวกนี้พวกท่านต้องซักเอาเขาข้ามมาตรงนี้ได้ยังไงเพราะว่าพวกเราหลายคนยังข้ามไม่ได้เลยยังปฏิบัติแบบเก่าหลวงตาสอนไว้หลายสอนยังไงก็ยังทำแบบเก่าปฏิบัติแบบเก่าแต่เข้ามาฟังหลวงตาเมื่อเย็นแค่ครั้งเดียวเขาฟังยังไงฟังอะไรหลวงตาสอนไว้ยังไงเข้ามาแล้วชี้แนะเขายังไงทำไมเขาครั้งเดียวเขาก็ข้ามมาได้เลยอ้าวซัก Can you explain to us what did the หลวงตา explain to you and what did you understand and make you understand แปลเองด้วยถามเสร็จแล้วแปลเองด้วยตีหน้าก็คือเมื่อกี้ถามอังเคิลเจเขานะคะบอกว่าหลวงตาเขาได้สอนเหมือนแนะนำทำอะไรถึงทำให้คุณลุงเจเนี่ยเหมือนเข้าใจขึ้นมาเลยว่าแบบว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้เองที่เขาเข้าไปยุ่งที่เขามีความคิดเห็นกับความคิดของเขาตลอดเวลาแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าอ๋อต่อไปนี้คือเขาจะเหมือนแบบปล่อยมันไปไม่ได้ยุ่งไม่ได้ไปมีส่วนแทรกแซงอะไรกับความคิดเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ I mentioned that I've been practicing mindfulness, primarily mindfulness, not a lot of long meditation practices like I did previously. So the mind was quite good at catching every thought that arises in consciousness. And every thought usually has an emotional component. คือก่อนหน้านี้ที่เขาได้รับการสอนนะคะว่าให้มีสติที่จะรู้ความคิดที่ขึ้นมาค่ะเขารู้ความคิดที่ขึ้นมาแล้วก็ทราบว่าทุกความคิดที่ขึ้นมาก็จะมีอารมณ์ตามมาด้วยเป็นส่วนประกอบในความคิดนั้น My mistake was I recognize the thought. I have sati. I'm watching carefully. I'm catching the thoughts quickly. But I don't like that the thoughts are negative. They're all negative. Everyone. Something I don't like. And I identified that those were my thoughts. เขาก็จับความคิดได้ทุกความคิดที่มันขึ้นมานะคะอะไรขึ้นมาก็จับได้หมดแล้วก็มีความรู้สึกหลังจากนั้นคือไม่ชอบมันแล้วก็ยึดถือความไม่ชอบอยู่อย่างนั้นเพราะว่ายึดถือว่าความคิดเป็นของเขา This mistake has been going on for quite a long time. And today I understood that just watching the thoughts objectively, even if they're negative, I don't need to have any opinion about that. It's a negative thought. And it doesn't belong to me. แต่สิ่งที่เข้าใจตอนนี้นะคะคือความคิดที่เห็นขึ้นมาเนี่ยค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องมีความคิดเห็นอะไรหรือว่าจะต้องทำอะไรกับสิ่งที่รับรู้นั้นค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันไม่ใช่ของเขา
this misidentification is the definition of dukkha. Any sense of self is delusion. And whatever arises, it arises to pass away. And this is a law of nature. The end. It's just nature being nature. And there's no I having negative thoughts. การที่เขาระบุการที่เขาเข้าใจอย่างนั้นว่าความคิดหรือว่าสิ่งที่รับรู้เป็นเขาอะค่ะมันคือเป็นต้นตอของความทุกข์ทั้งหมดเพราะว่าจริงๆแล้วว่าสิ่งที่เรียกว่าตัวเขาที่มีสิ่งนั้นน่ะเป็นเพียง delusion เป็นเพียงภาพมายาค่ะแล้วก็เป็นที่มาของความทุกข์ทั้งหมดเพราะความจริงธรรมชาติก็จะเป็นของธรรมชาติอยู่อย่างนั้นธรรมชาติของความคิดอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมามันเกิดขึ้นตามธรรมชาติของมันแบบนั้น